โอเคจิบเครื่องดื่มแบบเย็นๆดีเนาะกำลังดีโอ้โหขนาดนั้นในการที่เที่ยวแบบนี้ในเมืองไทยมีหลายที่ถ้าพูดถึงจริงๆแล้วเนี่ยพี่ผ่านบ่อยมากแล้วก็แถวบ้านพี่อยู่ไหนคะซันโตรินีซานโตรินีคือเป็นเกาะหนึ่งที่อยู่ในกรีซแล้วก็ศิลปะของซานโตรินีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดภาพลักษณ์ของเขาแบบเป็นซิกเนเจอร์เลยนะต้องเป็นสีขาวแล้วก็บวกกับสีฟ้าที่กรีซเนี่ยก็ความแปลกและเสน่ห์ของมันคือโซนไหนที่เป็นขาวนะมันจะขาวล้วนกับฟ้าเลยโซนไหนที่เป็นสีนะโอ้โหคือเพราะด้วยความที่มันตัดกับแบบบนท้องฟ้าภาพเนาะฟ้าขาวๆมันดูสะอาดและดูสวยมากซึ่งซานโตรินีเป็นเกาะที่คนนิยมไปพักร้อนเวเคชั่นที่นั่นไปฮันนีมูนที่นั่นเขาบอกว่าที่ซานโตรินีเนี่ยจะมีก๊าซอยู่ก๊าซหนึ่งซึ่งเยอะมากบนเกาะนั้นคือโรแมนซ์ไดออกไซด์อ๋อเหรอคือสูดเข้าไปแล้วจ้ะโรแมนติกหวานมากจริงไปไหมยังไปมาแล้วนั่นคือที่หนึ่งในเมืองไทยที่เที่ยวเมืองไทยคล้ายๆเราเดินทางไปเที่ยวเมืองนอกเรายกไว้ที่นี่มีอีกหนูมีอีกที่หนึ่งเนี่ยที่แม่ก็แวะแถวนั้นแล้วหนูขอแนะนำที่เวเนเซียคือเหมือนกับยกอิตาลีมาวางเลยมีทั้งเวนิสที่เป็นคลองก็ต้องไปล่องเรือล่องเรือกอนโดล่าเรือก็จะเป็นสไตล์เรือหางยาวบ้านเราใช่ปะไม่ใช่หางยาวดิเป็นเรือแบบเป็นหัวของโง่ขึ้นมาแล้วครับคนที่แบบพายเนี่ยเขาจะเป็นการถ่อมากกว่าที่เป็นแบบพอเวลาเขาพายไปปุ๊บเนี่ยค่อยๆพายก็จะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกอนโดล่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาอีกไปแล้วนะ อ้าวอันนี้ไปก็อย่าลืมไปแวะไปล่องเรือถ่ายรูปกันได้พอแล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่เราจำได้นะภาพคือแบบหลากสีมากสีสันมันเยอะไงอิตาลีอ่ะมันจำลองมาตึกมันจะที่เห็นแล้วแบบว่าสวยมากๆคือตึกมันจะเป็นสีส้มอ่ะมันจะเป็นเหมือนสัญลักษณ์อ่ะแล้วก็มีตึกอะไรที่เป็นสีให้ดูเยอะแยะด้วยถ่ายรูปกันแบบว่าเมามันเลยหรือว่าอีกที่หนึ่งจัตุรัสเทียนอันเหมินไม่ใช่อันนั้นอยู่อีกที่นึงไม่ใช่สิมันเชื่ออันนี้จัตุรัสเซนต์มาร์กอันนี้ก็เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากคือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้บวกอีกหน่อยนึงที่เขาเอาจัตุรัสมาเอาไว้ที่นั่นเนี่ยเหตุผลเพราะว่าที่ยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจัตุรัสคือศูนย์กลางไม่ว่าจะเป็นการทำพิธีกรรมต่างๆมีการนัดเจอกันมีงานต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองอะไรก็แล้วแต่ต้องมีจัตุรัสฉะนั้นหมายความว่าถ้าเกิดจะเอาแบบเวนิสมาแล้วเนี่ยก็เอาเซนต์มาร์กมาด้วยเอาให้มันชัดแจ่มแจ้งชัดเจนไปเลยเวนิเซียเนี่ยหลายคนชอบไปแล้วชอบไปถ่ายรูปกับอะไรรู้ไหมสิงโตมันทำให้เราได้ฟิลเหมือนอยู่เมืองนอกนะศิลปะแบบยุโรปหน่อยคือแบบว่าปั้นแล้วผมรู้เลยว่านี่คือยุโรปอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเวเนเซียก็จะเป็นแบบอิตาลีเนอะสถาปัตยกรรมของเขาจะหลากสีสีสันเยอะก็จะมีโค้งมนหน่อยแล้วก็สีสันจัดกว่าเดิมมันมีอะไรให้ถ่ายรูปเยอะด้วยนะมีอีกหนึ่งที่ที่อยากจะแนะนำฟินมากเหมือนกัน Sweet Sheep Farmที่เนี่ยเหมือนสวิตมากเฮ้ยจริงๆเหมือนสวิตมีปลั๊กไหมนี่คือต้องการอะไรใช่สวิตชีพฟาร์มสวิตเป็นว่าสวิตราคาถูกจากน้องฟาร์มพอแล้วคือว่า
มันจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่คนไทยตอนนี้ก็ชอบไปเหมือนกันไปง่ายก็เป็นเส้นพันไปทางหัวหินนี่แหละก็จะเป็นฟาร์มแกะที่จำลองมาคล้ายๆสวิตแบบนั้นข้างหลังเป็นภูเขาใช่แล้วก็มีเป็นฟาร์มอยู่ข้างหน้าใช่แล้วก็แบบเหมือนสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างก็จะเป็นแบบยุโรปเลยนะเป็นฟาร์มสไตล์ยุโรปปกติเราจะเห็นฟาร์มเป็นอเมริกันเลี้ยงวัวอะไรว่ากันไปเป็นอเมริกันแต่นี่ก็จะเป็นแบบฟาร์มสไตล์ยุโรปอะไรอย่างนี้คือในนั้นเนี่ยทำได้หลายอย่างมีที่ถ่ายรูปแต่ว่ามีสถานที่อย่างที่เราบอกว่ามีกังหันมีป้ายนู่นป้ายนี่มีให้แบบว่าให้เราไปถ่ายรูปแล้วก็มีแกะให้เราแบบว่าไปเลี้ยงแกะสวิสชีฟฟาร์มชีฟคือแกะก็เป็นอีกหนึ่งโซนหรืองานที่น่าสนใจสำหรับใครที่แบบอยากจะไปเที่ยวฟาร์มสไตล์ยุโรปใช่แล้วก็ถ่ายรูปด้วยอยู่ในโซนนั้นหมดเลยนี่ใช่คือมาทั้งเส้นนั้นนะโอ้เจอหมดเลยใช่ค่ะดีกว่าอะไรคะออกมากับเราแบบกับรายการ Murder View เป็นไงบ้างโอเคไหมดีสนุกมากมีความรู้เรื่องการท่องเที่ยวก็อย่างที่บอกว่าไปเที่ยวไทยไม่ได้เป็นคนไปเที่ยวไทยเยอะไงแต่พอหลังจากนี้พอเริ่มไปนู่นไปนี่มาเริ่มรู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยแบบจริงจังแล้วปีนี้ทำไมเราถึงมาพูดถึงสิ่งนี้เพราะว่าเราเนี่ยรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบมีสถาปัตยกรรมหรือว่ามีรูปแบบการสร้างแล้วก็บรรยากาศเนี่ยเหมือนเมืองนอกที่ถูกยกมาอยู่ในเมืองไทยเที่ยวเมืองไทยคล้ายกับเที่ยวเมืองนอกอย่างนี้ดีกว่าก็ไม่ต้องไปไหนครับก็อยู่ในนี้แล้วก็อุดหนุนประเทศไทยด้วยอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็ไปแตะเอาแล้วกันสัมผัสกันแล้วกันปกติไปเที่ยวเนี่ยก็จะเห็นแบบเดินไปเดินมาก็จะมองมุมสายตาแหงนหน้ามองแต่คราวนี้เราต้องก้มหน้ามองมาข้างล่างในมุมสูงที่ได้เห็นเอาความสวยงามที่ได้ออกมากับพวกเราเบอร์ได้อยู่ตรงนี้บ้างคือบางทีเนี่ยอย่างที่เราไปหลายๆที่ใช่ป่ะคะเราก็จะเห็นในมุมคนปกติเห็นแต่ว่าพอมองจากมุมบนบางครั้งของที่เราเห็นแค่แบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกเราไม่รู้มีนิ่งของมันเลยอะแต่พอมองจากมุมบนโหมันมีอะไรมากกว่าที่คิดเยอะนะบางทีมีรายละเอียดไม่ใช่อยู่ดีๆคนเดินถนนธรรมดาจะเห็นได้ต้องดูรายการนี้เลย Bird Eye View